สวัสดีค่ะวันนี้มีแอปเกมมาแนะนำนะคะเป็นแอปเกมที่เล่นแล้วสามารถถอนเงินได้จริงก็คือเกม Royal Plane นะคะหน้าตาของเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อตอนเริ่มเข้ามาเริ่มต้นเลยก็มีทางระบบเกมเนี่ยเขาจะมีเครื่องบินให้เรา4 ลำนะคะเพื่อที่เราจะได้ผสมแล้วก็อัพเลเวลทำไมเราถึงต้องอัพเลเวลเพราะว่ามันมีผลต่อการถอนเงินด้วยนะคะเงื่อนไขของการถอนเงินก็คืออันนี้คือถอนที่ขั้นต่ำก่อน$2เงื่อนไขของการถอนเงินก็คือว่าเราจะต้องเล่นสะสมวันก็คือให้ได้1สัปดาห์นะคะก็เท่ากับตัว7วันแล้วก็สะสมเลเวลของเกมให้ได้40เลเวลนะคะแล้วก็สะสมให้ได้40ของแต้มคะแนนของเครื่องบินนะคะก็คือเท่ากับว่าภายใน7วันเนี่ยเราต้องทำสะสมคะแนนสะสมแต้มสะสมเลเวลของเราเนี่ยให้ได้40เลเวลนะคะแล้วก็เครื่องบินของเราเนี่ยก็ต้องให้ได้40ขึ้นไปถึงจะสามารถถอนได้ซึ่งอันนี้มีการถอนแล้วจริงนะคะตอนนี้ก็ยังสามารถถอนได้อยู่วิธีการเล่นทำยังไงแล้วกดที่รูปที่เป็นเหมือนรูปร้านค้าเนี่ยค่ะอันนี้คือที่ว่าต้องใช้กดอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราเลเวล1เนี่ยเรายังไม่ได้อัพไปเลเวล2เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะซื้อตรงกลางเนี่ยค่ะที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยเขียนว่าเลเวล60เนี่ยค่ะสามารถซื้อได้เรื่อยๆถ้าเงินตัวรูปเหรียญทองเนี่ยค่ะพอดีแต่ว่าณตอนเนี้ยเงินที่มีอ่ะมันมีไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็ต้องจะโชว์ตัวอย่างให้ดูก็ต้องทดลองซื้อมาก่อนอันนี้คือซื้อมา2 ลำคือเริ่มแรกของเกมน่ะเขาจะให้มา4เกมนะคะพูดผิดให้มา4 ลำให้เราผสมแบบนี้เราก็จะได้เป็นเลเวล3อันนี้คือขั้นตอนแรกแล้วก็ตัวเลเวลที่เราซื้อเนี่ยค่ะมันก็จะอยู่ที่ระดับ1เราก็สามารถซื้อได้เรื่อยถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือตอนนี้ที่มีก็คือเลเวล66แล้วเนาะมันตันอยู่ที่เลเวล60ที่เราสามารถซื้อได้มันจะห่างช่วงอยู่3เลเวลก็คือสมมุติว่าถ้าเราอยู่ที่เลเวล3เนี่ยตอนเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องบินที่เราซื้อได้คือจะอยู่ที่เลเวล1สะสมไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราขึ้นเป็นเลเวล4เครื่องบินที่เราสามารถซื้อได้ก็จะขึ้นเป็นเลเวล2สะสมผสมไปเรื่อยๆนะคะและเมื่ออยู่ในจุดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อได้แล้วคือเงินสะสมของเรามันไม่พอนะคะเราสามารถที่จะได้เครื่องบินมาฟรี4 ลำโดยการดูโฆษณาเนี่ยค่ะดูโฆษณา1 ครั้งจะได้เครื่องบิน4 ลำฟรีๆนะคะสามารถดูได้20 ครั้งเท่ากับว่าเราสามารถได้เครื่องบิน80 ลำฟรีๆนะคะต่อวันนะคะเพื่อใช้ในการผสมให้ได้เลเวลสูงที่สุดแล้วก็ทำยังไงให้ได้เหรียญเราเพิ่มถ้าเราขี้เกียจดูวิดีโออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะดูวิดีโอตรงนี้เพื่อที่จะใช้แต้มคูณ2และเมื่อเราดูครบ3 ครั้งเราสามารถแลกเป็นเงิน Google Card ได้นะคะถ้าเราดูจนครบ12 ครั้งเราก็สามารถที่จะได้เงินจาก PayPal ด้วยนะคะอันนี้คือขั้นตอนแรกที่เราเพิ่มเงินวิธีที่2คือให้เราเลือกที่ช็อปนะคะมันจะมี3 อันนี้มีผลทั้งหมดนะคะดู
ครั้งอันแรกก็คือการเราจะได้รับเหรียญในแต่ละรอบของการที่เครื่องบินเราบินขออภัยค่ะบินรอบ1รอบเนี่ยเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้เหรียญกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้คืออันแรกอันที่2ก็คือว่าลดราคาซื้อเครื่องบินยิ่งเราดูเยอะเลเวลเรายิ่งเยอะราคาเครื่องบินก็จะลดลงมานะคะและอันที่3นี่คือเราสามารถดูได้10ครั้งเราจะได้เหรียญตามจำนวนที่เราดูนะคะแล้วก็ในการบินในรันเวย์ที่เครื่องบินอยู่เนี่ยเราสามารถส่งได้เราสามารถส่งเครื่องบินเข้าไปวิ่งได้10ลำนะคะเมื่อเราบินครบ10ลำแล้วมันจะขึ้นมาเป็น 10% เท่ากับว่าถ้าเราส่งเครื่องบินให้วิ่งครบ10ลำในแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้บวกเพิ่มอีก 10% คือได้เหรียญเพิ่มอีก 10% นะคะอันนี้คือขั้นตอนการเพิ่มเหรียญที่ว่าเราซื้อเครื่องบินได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้อันนี้ในทุก1วันเราจะได้สามารถเลือกไข่ได้1ใบฟรีและเราสามารถเลือกในครั้งต่อไปได้อีกใน1ชั่วโมงที่เราเล่นเกมนะคะถ้าเราออนไลน์ครบ1ชั่วโมงเราสามารถเลือกไข่ได้อีก1ใบหรือถ้าเราไม่อยากเสียเวลเราสามารถดูวิดีโอนะคะดูโฆษณาให้ได้ครบโดยที่เราไม่ต้องรอก็ได้นะคะอันนี้ก็จะมีการทำงานระบบการทำงานก็จะมีเท่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เลยสำคัญมากตัวนี้เราจะต้องใส่โค้ดที่เราได้รับการแนะนำมาทุกการติดตั้งนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แป๊บนึงนะคะมันขึ้นโฆษณาอีกแล้วถ้าเราไม่ใส่นะคะตัวเงิน PayPal กับ Google Card ตัวนี้จะไม่ขึ้นโชว์ให้เราเห็นนะคะเหมือนเราเล่นเกมธรรมดาจะไม่โชว์อะไรเลยนะคะมันจะไม่มีผลอะไรเลยคือเหมือนกับว่าเราแค่ดาวน์โหลดมาเล่นเกมปกติเท่านั้นเราไม่สามารถถอนเงินอะไรได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเราต้องใส่โค้ดด้วยนะคะเดี๋ยวลิงก์กับโค้ดจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะเพื่อที่ว่าเป็นตัวช่วยในการถอนเงินให้กับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ที่จะแนะนำก็มีประมาณนี้ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะอาจจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆถ้ามีเกมที่ว่าสามารถถอนเงินได้หรือว่ามีเว็บไซต์อะไรที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะแล้วก็ในคราวไปตอนนี้กำลังจะพยายามสะสมเลเวลให้ได้ครบ40ก่อนถ้าได้ครบแล้วและทำการถอนจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนึงว่าได้เงินจริงไหมอย่างตามเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเล่นมาบางทีแบบเขามีแจ้งว่าสามารถได้รับเงินจริงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าจริงหรือไม่จริงถ้าไม่จริงก็สามารถที่จะเลิกเล่นได้เลยเราไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นเนาะเราไปหาเกมอื่นที่ว่าเราได้เงินจริงดีกว่านะคะโอเคงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ